Hey what's up and welcome วันนี้นะครับเจอกับผมพี่ชอนอีกครั้งจาก English on Demand กับภาษาอังกฤษซีรีส์ที่มีชื่อว่า English from Zero to Hero วันนี้เราจะไปดู episode number 13 episode วันนี้เราไปดูการออกเสียงของตัว T นะตัว T เป็นพยัญชนะที่ค่อนข้างจะน่าสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษนะเพราะ T ไม่ได้ออกเสียงเป็นเถหรือว่าเตอย่างเดียว T ออกได้หลายเสียงมากนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากออกเสียงให้เป็นธรรมชาติหรือว่าให้มันใกล้เคียงกับฝรั่งนะคุณจะพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะอย่าลืมติดตามดูนะโอเคคุณเคยสังเกตไหมว่าตัว T เนี่ยบางครั้งออกเสียงชัดเจนมากอย่างเช่นคำว่า table นะตัว T เป็นtable หรือว่า talk talk หรือว่า present ตัว T เป็นบางครั้งตัว T กลายเป็นตัว D เฉยเลยอย่างเช่นคำว่า water ตัว T เป็น the ไปหรือว่า computer บางครั้งตัว T ก็หายไปเลยอย่างเช่นคำว่า best friend ตัว T จากคำว่า best เนี่ยหายไปเลยเป็น best friend หรือว่า last night คำว่า last ตัว T หายไปเลยบางครั้งตัว T นี่ก็หายไปแต่มีเสียงอื่นขึ้นมาอย่างเช่นคำว่า cotton หรือว่า button ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากออกเสียงให้มันใกล้เคียงกับฝรั่งหรือว่าอยากเสียงเป็นธรรมชาติคุณจะต้อง master เสียง T เหล่านี้วันนี้เราดูแค่เสียงแรกของตัว T เสียงแรกของตัว T วันนี้ก็คือเสียงที่ T ออกชัดเจนที่เป็น t หรือ t rule number one บอกว่าถ้าคำไหนขึ้นต้นด้วย T ในคำนั้นจะถูกเน้นเสียงให้ชัดเจนเป็น t อย่างเช่นคำว่า table I built this table took she just took it away talk they are talking team can we team up tell please tell the truth trip we had a good trip trouble you're in trouble true it's a true story try your best turn please make a right turn rule number two บอกว่าถ้า T เป็นพยางค์ที่ถูกเน้น T จะออกเสียงชัดเจนอย่างเช่นคำว่า between it's between 1 and 5 particular I like this particular lesson 18 she's 18 years old today retire he will retire in a year return please return it to the store แล้วก็ตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นเสียงตะอย่างเช่นคำว่า storm we just got hit by a storm study you study so hard steep it's a steep learning curve stew can you bring me a stew stop please stop making noise rule number three บอกว่าถ้า T เป็นพยางค์ตามหลังพยัญชนะ T จะถูกเน้นเสียงยกเว้น T ตามหลัง N อีกครั้งนะถ้า T เป็นพยางค์ที่ตามหลังพยัญชนะยกเว้น N T จะถูกเน้นเสียงเป็น t หรือตะอย่างเช่นคำว่า actor
he's the best actor he's the best actor doctor doctor she's a doctor she's a doctor after after I'll be there after lunch I'll be there after lunch lunchtime lunchtime I'll see you during lunchtime I'll see you during lunchtime 16 16 he'll be 16 years old tomorrow he'll be 16 years old tomorrow alter alter do not alter the image do not alter the image restore restore they will restore the internet connection shortly they will restore the internet connection shortly enter enter do not enter do not enter retain retain they always retain their employees they always retain their employees intake intake please watch your daily intake please watch your daily intake โอเคเป็นไงบ้างวันนี้นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตัว T นี่มีเสียงอยู่หลายเสียงเหมือนกันนะแต่ละเสียงก็ยังมีกฎย่อยเข้าไปอีกนะไม่เอาเยอะเดี๋ยวก็จะสับสนอีกนะเอาแค่เสียงแรกของ T วันนี้ก็คือเสียงที่ T ออกเสียงมันชัดเจนเป็นทะหรือตะมีอยู่3กฎนะเป็น general rule ให้เรารู้ว่าเราจะใช้อย่างไรในเมื่อเราเจอคำนี้คำนั้นใช่ไหมกฎ number 1บอกว่าถ้าคำไหนขึ้นต้นด้วย T ในคำนั้นก็จะถูกเน้นกฎ number 2บอกว่าถ้า T เป็นพยางค์ที่ถูกเน้นใช่ไหม T ก็จะออกเสียงชัดเจนเหมือนกันและกฎ number 3บอกว่าถ้า T เนี่ยเป็นพยางค์ที่ตามหลังพยัญชนะ T ก็ต้องถูกเน้นเหมือนกันวันนี้เอาแค่นี้ก่อนหวังว่าทุกคนจะเอาไปฝึกฝนและก็จะมีประโยชน์ให้กับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามจนกว่าเราจะเจอกันในวิดีโอคลิปต่อไปผมพี่ชอนจาก USA ต้องจากลาคุณไปก่อนวันนี้พบกันแค่นี้ Goodbye